กันอีกแล้วครับครับต่อมาเรามาดูในส่วนของรุ่น DJR187 นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ที่จะใช้พลังงานแบบ18โวลต์นะครับ1ก้อนจะเห็นได้ว่าเนี่ยโครงสร้างของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือแปลได้ว่าเนี่ยงานหนักๆตัวนี้จะเหมาะสมที่สุดนะครับลักษณะการใช้งานก็เหมือนกันครับก็คือใส่แบบ18โวลต์ตัวนี้นะครับใส่ไป